ชมกันต่อครับผมต้องมาเวลจริงๆนะครับสวัสดีครับผมแต่ของแท้แล้วเยอะแล้วครับวันนี้มาเสร็จแล้วบ้างเนี่ยวันนี้มาเสร็จแล้วบ้างเสร็จไหมครับครับเข้าไปแล้วเอานะอันนั้นยังไม่เสร็จเอารถไฟมาหน่อยรถที่เป็นไฟอ่ะมันมีรถไฟมาเลยที่ไหนไม่มีรถไฟมันต้องรถไฟเท่ๆจำๆดูได้สวยอ่ะมันไม่มาตอนเย็นกันเหรอโอ้ยอ๋อครับผมออกไปได้หมดอ่ะทีมงานมาตรฐานนะครับทีมงานผู้ใหญ่กรรมย่าเยอะออกไปหมดแล้วไม่มีให้เหลือใช่ครับใครจ้างมาเนี่ยใครก็จ้างผมถ่ายเองนี่แหละของอะไรเนี่ยช่องผมถ่ายรูปไปก็ได้เดี๋ยวจะไปเอาไปลงตอนเย็นผู้ใหญ่ก็แชร์นะช่องไหนเนี่ยยังไงผู้ใหญ่ก็ถ่ายรูปไปสิแล้วถ่ายรูปไว้ในเฟซบุ๊กอ่ะโอเคโอ้มาอีกลำครับอย่างงี้พ่วงหนึ่งเท่าไหร่ครับเนี่ยดินแบบนี้พ่วงหนึ่งเท่าไหร่ครับเนี่ยก็4,000 กว่าบาทค่ะ4,000 กว่า4,000นะครับที่มาถ่ายคอนเทนต์แล้วเดี๋ยวไปลงแล้วไปรับเหมาเองเปล่าเนี่ยไม่หรอกก่อนที่มีคนมาขอถ่ายแบบนี้เราไปดูอ๋อผมรู้แล้วรถมีอะไรเองมีเครื่องมือเองผมรู้แล้วว่าใครผมรู้แล้วใครวะคนที่เขารู้อยู่ไม่บอกชื่อหรอกเราจะกลับต่างจังหวัดผมไม่ได้อยู่นี่ผมอยู่สุรินทร์นู่นเราจะกลับต่างจังหวัดครับสุรินทร์เหรอไปออกแล้วกันริมในบ้านสร้างช่องไว้ก่อนถ้ากรุงเทพบอกของผู้ใหญ่กรรมเขาเลี้ยงป้ายผู้ใหญ่กรรมบางแคโอ้ยไงเนี่ยผู้ใหญ่กรรมบางแคเห็นป้ายเหรอคนนั้นว่าสสจะได้นะครับรถรอฟรีแล้วอ้าวเอามาทำไมอ่ะมีเด็กรถด้วยเดี๋ยว
ไม่เอาฮะตอนนี้ไงในเพจนะในเพจนะไปแชร์พี่ด้วยนะเดี๋ยวดิแน่ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูปไปเลยเห็นไหมไม่เห็นมาเวลดัมซิ่งมาเวลดัมซิ่งใช่ขอบครับลงในเพจนะตอนเย็นๆอะไรมาเย็นกับพวกนี้ลงครับน้องอะไรเนี่ยน้องอะไรเนี่ยน้องพี่น้องพี่ครับน้องดีจ้าพอเลยน่าจะเป็นรถพ่วงกันไฟฟ้านะครับสีส้มไหมต้องอย่างนี้ครับชุดนี้สวยเลยอันนี้เขาเรียกดินอะไรครับดินแหลกนะครับดินแหลกเดินทางบางทีไปกลับก็100 กิโลโอ้เดี๋ยวงานฟ้าบันดาลนะครับโอ้ยเยอะจัง1 2 3 4 5 6 7ตัดไปแล้วลูกเดียวมันเรื่อมอันนี้ทางเข้าไหนดูอันนี้ดีกว่าบุญประคองนะครับเด็กชายธีรทรอันนี้รถเจ้าถิ่นนะครับคันนี้ช่วงนี้นะครับเป็นงานบุญประคอง
ดานนะครับมาเลยบนคันนี้เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยลมแรงจังโอ้ไปกลับรถนู่นเลยนะวัยรุ่นฟันไม่แปลงทีเด็ดบ้านฟ้าฝั่งโน้นมาฝั่งโน้นฝั่งโน้นอีกหลายวันก็เลยมาฝั่งนี้ก่อนนิ่มเลยกับพวกนะครับจอดรออยู่แม่ได้ได้ได้เนี่ยตูดแรกที่ได้ไหมอ่ะเนี่ยแล้วตูดแรกอ่ะรถได้หมดได้เหรอโอ้ยหมดแรงโอ้สุดหล่ออีกคันครับช่วงนะครับ
ดิมนะครับดินประคองก็หล่อนะเนี่ยขับอยู่โน่นแล้วขับย้อนหลังขับย้อนหลังโอ้ยจะตายจนแบตหมดนะครับโอ้ยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยปุ๊บปุ๊บไปยืนบ้านฟ้าอีกคันนะครับโอ้ยเอียงหน่อยนะครับโอ้เอียงเลยโอ้น่าตกตามากเลยมาอีก6 พ่วงนะครับจอดรออยู่ข้างนอกโอ้เครื่องร้อนแล้วครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อสวัสดีครับ